ค่ะตอนนี้กับฉันนอนอยู่ฉันได้ยินเสียงคนเว้ากันหลายอย่างแล้วค่ะก็ออกมาเบิ่งได้ยินเสียงน้ำไหลก็เลยรู้สึกว่าน้ำท่วมแล้วค่ะน้ำเข้ามาแล้วเอาบ่อยู่ค่ะสวัสดีค่ะนี่ก็คือตอนเช้าของมื้อนี้นะคะก็บ้านฉันก็บ่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมแต่ว่าอีกฝั่งนึง50 เมตรน้ำเข้ามาเต็มเลยค่ะเมื่อคืนนี้แล้วก็มีกำลังเจ้าหน้าที่ของทหารมาที่6ค่ะของขอนแก่นเข้ามาซอยเอารถคันใหญ่มาเลยล่ะค่ะว่าจะไปซอยคนข้างในแต่ว่าก็เข้าไปบ่ได้ค่ะเพราะว่าน้ำมันลึกค่ะจากพวกเขาก็เลยพากันขี่เรือไปกับผู้เฒ่าฝรั่งผู้นึงค่ะเพิ่นพักอยู่ข้างหลังก็เลยได้ขี่เรือเข้าไปว่าจะมีปัญหาอีหยังหลายๆอย่างบ่ก็เลยเข้าไปเบิ่งค่ะเย็ดค่ะมันโลกนี้ท่วมหมดจมเลยนะDon't fridge. Oh, smell. No. Forget the fish. ไม่ได้เลยไปหาเอาเสื้อผ้า You have to laugh. เอาเสื้อผ้าเพิ่ม You okay? Bye. Bye, boat. ถ่ายแล้วนี่เครื่องซักผ้าคักแต่ละนะเดลิกเบอร์เวลคัมทุกเพลงทุกอย่างเลยแต่ยางกระสาได้พ่อใหญ่จำนวนดิทุกอย่างเลยเนี่ยเกี่ยวน้ำมันลงมันก็สินั่นให้เลยนี่ก็โล่แล้วสินะโล่ Never buy a house near a river. It gets pretty wet sometimes.คนในหมู่บ้านโครงการเพิ่นก็ซอยเหลืออย่างเต็มที่นะคะแต่ว่าเฮาก็บ่สามารถที่จะยับยั้งแม่น้ำชี้ได้เพราะว่าเขาเป็นแม่น้ำเฮาก็ได้ตั้งแต่ว่ารอให้น้ำลดลงแล้วจังสิได้เข้าไปซอยข้างในแล้วจังค่อยพ้อกันใหม่ในเทื่อต่อไปจากดิฉันอีทไทยแลนด์อีสานฟอรัมสวัสดีค่ะ